ลิปอยู่ส่งคืนนี่มันใช้ไม่ได้จะไว้ทำไมล่ะเนาะอันนี้ดีจังใช้อะไรเนี่ยไม่ได้ใช้ขอนะอืมนี่อะไรรองเท้าโคตรเสียเวลาเลยแม่งเธอที่ร้องรอยมาอีกคราวที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตาใจที่เธอเป็นเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธออยากจะล้มลงรู้ก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เป็นใจให้เขา
ให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป ท่านเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเอง บิดาครอบครัวเหนือผลประโยชน์ส่วนรวมส่งผลให้ท่านนายกรัฐมนตรีขาดความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารด้วยประการทั้งปวงนอกจากนั้นท่านยังไร้ความซื่อ
ห่วง น่าเสียดาย การที่นายใหญ่ได้รับการดูแลอย่างดีตรวจสุขภาพดีขนาดนี้ปัญหาสุขภาพมันมีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงผมมั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีคงจะใช้โอกาสนี้เพื่อสื่อสารกับสังคมว่าสุขภาพของท่านไม่แข็งแรงอย่างไรมีปัญหาอย่างไรหรือเป็นภาระหรือภาระเงินเดือนอย่างไรต่างๆเอาเป็นว่ามันไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษดังนั้นแต่มันยังฝังใจฉันเจ็บปวดเหลือเกินแล้วอะไรก็รู้ดีวันที่เธอจากไปมันเป็นวันสุดท้ายเมื่อไม่มีเธอก็เข้าใจแต่เจ็บที่ใจมันยังรักเธอที่มันจึงนำไปสู่ประเด็นที่สองมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าระหว่างวันที่ 20 ที่เมื่อกี้เราเพิ่งดูคลิปวิดีโอออกไปเนี่ย ถึงวันที่ 22 สิงหาช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ที่สุขภาพของท่านอดีตนายกแย่ลงไปท่านประธานครับคำตอบของเรื่องนี้คงจะอยู่ในช่วงเวลาที่นายใหญ่ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยท่านประธานครับนายใหญ่มีความแข็งแรงดูสไลด์เนี่ยแข็งแรงขนาดที่สามารถปรบมือทักทายพบเจอผู้คนลูกทั้งหลายนะครับออกมาต้อนรับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนี่จังนั้นก้มกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กล่าวผมหาไม่เจอเลยครับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังอะไรต่างๆแล้วผมไม่เจอเลยว่าท่านอดีตนายกมีปัญหาสุขภาพมีสุขภาพเลวร้ายอย่างไรตอนไหนพวกคนดูแฮปปี้หลากหลายวันที่แฟนที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งยังเต็มแบบดูราบรื่นดูหวานชื่นไม่เห็นความเปลี่ยนใดๆข้อท้าทายที่มีออกมาผมเองเนี่ยทั้งหลังมีความเชี่ยวชาญในการดูร่างกายของคนที่ผมอ่านนะครับอันนี้มันดูแนบเนียนดูเป็นธรรมชาติชีวิตในแต่ละวันผมเจอเรื่องท้าทายใช่เอาไป
นี้เนี่ยง่ายดายอย่างแปลกประหลาดขนาดในวันที่น้องสาวของตัวเอง เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่านแพทองทานเนี่ยนายใหญ่กลับมาได้ไหมก็กลับมาไม่ได้ มันเป็นเพราะดีลที่ท่านนายกไปทำมาจึงทำให้นายใหญ่สามารถกลับสู่ประเทศไทยได้ในวันที่22 สิงหาคมมันเป็นเพราะดีลลันกาวีใช่ไหมที่มีอะไรทุกอย่างเราเป็นผู้เกี่ยวข้องจึงทำให้นายใหญ่มั่นใจว่าครั้งนี้กลับมาประเทศไทยได้กลับมาแล้วปลอดภัย แต่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการหาเสียงให้กับพรรคตนเองการที่ท่านได้ออกมาขานรับสนับสนุนแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนคุณอีกขานรับต่อการจัดตั้ง69เนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่าไม่สมควรที่จะชื่อบุคคลภายนอกครับไม่จำเป็นแล้วก็ท่านก็ไม่ได้มีโอกาสจะชี้แจงด้วยขออนุญาต ก็ผมเกรงใจนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่ารู้แล้วประชาชนรู้แล้วว่าการใช้นะครับลองหลีกเลี่ยงนิดหน่อยนะครับการใช้เยอะ ท่านประธานครับเดี๋ยวผมเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันครับยิ่งไปกว่านั้นครับไอ้โม่ง2 ตัวใจดีรถแรกแจกแถมด้วยการให้บิดาของท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับขอประท้วงครับ ท่านประธานครับดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียดา ปาลิมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะขอประท้วงผู้อภิปรายค่ะในการใช้ข้อ119ท่านผู้อภิปรายเนี่ยต้องการพูด
วานนี้